ตัวนึงไม่กินข้าวมากินข้าวมาเลยนะอร่อยไหมลูกอร่อยกินให้หมดลูกนะกินให้กินนะลูกน้องไม่ต้องไปกินหรอกปลาหรอกลูกต้องกินปลานะเผื่อมีก้างนะลูกนะ